สวัสดีครับคอมมัสึ Stop Motion คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์การทำกันปลา Stop Motion ของผมเองครับเนื้อหาภายในคลิปเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยและสาธิตวิธีการทำโดยพยายามอ้างอิงจากทฤษฎีให้น้อยที่สุดนะครับหลังจากที่จบคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยหวังว่าผู้ชมจะได้รับความเข้าใจเรื่องของการทำ Stop Motion และก็สามารถนำไปเป็นไอเดียในการทำ Stop Motion แบบง่ายๆได้ครับซึ่งในท้ายคลิปนี้แหละผมก็ได้แนะนำตัวของแอปพลิเคชันที่ผมเองได้ใช้บนมือถือด้วยนะครับลองติดตามดูกันนะครับส่วนในคลิปต่อๆไปของคอมเมอร์ส Stop Motion นี่ผมจะเพิ่มในส่วนของเนื้อหารายละเอียดและก็วิธีการทำที่ซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับงั้นเรามาเริ่มต้นกันด้วยคำว่า Stop Motion กันก่อนเลยนะครับเอาง่ายๆเลยมันก็คือภาพเคลื่อนไหวที่เกิดจากการนำภาพนิ่งหลายๆภาพมาแสดงตามลำดับเวลาอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เรามองวัตถุในภาพนั้นเสมือนว่ามันสามารถเคลื่อนไหวได้จริงๆตัวกันพา Stop Motion ของผมเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมันเกิดจากความชอบของตัวผมเองที่อยากให้กันพามีท่าทางในการโพสแบบท่าเท่ๆครับเหมือนกับว่ามันหยุดการเคลื่อนไหวเอาไว้เลยบางคนก็เรียกการโพสแบบนี้ว่าเป็น Dynamic Pose ซึ่งผมจัดท่าจัดไปจัดมาก็รู้สึกว่าอยากให้มันขยับได้จริงๆนั่นแหละก็เลยสรุปว่าออกมาเป็น Stop Motion แบบที่เห็นนี่แหละครับยังไงซะเมื่อเว้นว่างจากการต่อกันพาหรือว่าช่วงที่เรายังไม่คิดที่จะเริ่มต่อตัวใหม่หรือบางคนที่ชอบพูดว่าหมดไฟในการต่อเนี่ยผมว่าลองเอากันพาตัวเก่าของท่านนะครับมาลองทำ Stop Motion ดูครับผมรับรองว่าคุณจะรู้จักกันพาของคุณได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับการทำ Stop Motion ของผมนั้นอาศัยอยู่3อย่างนะครับ2อย่างแรกก็คือภาพจำและจินตนาการมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายด้วยภาพอย่างนี้ละกันครับจะเห็นว่าเราเอาภาพนิ่งหลายๆภาพมาวางเรียงต่อกันเมื่อเรานำเสนอภาพต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะพบว่ามันเสมือนว่าตัวของ RX 782เนี่ยมันขยับจากขวามือของจอไปซ้ายมือของจอสิ่งที่ผมเรียกว่าภาพจำก็คือจะเห็นว่าตำแหน่งที่2เนี่ยครับมันมีความเชื่อมโยงกับตำแหน่งแรกเนื่องจากเรายังคงจำได้ตำแหน่งแรกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนดังนั้นน่ะภาพจำที่เกิดขึ้นมันจะเชื่อมโยงกับภาพปัจจุบันก็จะเห็นว่าเมื่อมันไปจุดที่3เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในจุดที่4ก็คือว่ามันเกิดสิ่งที่เรียกว่าจินตนาการนะครับในเมื่อมันสเต็ป1 2 3มันควรจะเป็น4ดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวก็จะออกมาเป็น1 2 3 4อันที่3ที่ต้องใช้ก็คือตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นทฤษฎีหน่อยก็คือเฟรมเรทเป็นจำนวนภาพต่อวินาทีเพื่อความเข้าใจเรื่องของเฟรมเรทมากขึ้นเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น7ภาพต่อวินาทีในเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นภายใน1วินาทีแต่ภาพที่ผมนำเอามาเสนอมีทั้งหมด7ภาพถ้าเราเพิ่มเฟรมเรทมากขึ้นจาก7เป็น12เฟรมเรทสูงเนี่ยจะทำให้ภาพเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะสมูทกว่าแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันต่อเนื่องมากกว่าด้วยเฟรมเรทที่เกิดขึ้นจากการบันทึกคลิปหรือภาพวิดีโอหรือการมองเห็นของเราเนี่ยปกติเลยอยู่ที่ประมาณ24ภาพต่อวินาทีครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ขนาดนั้นก็ได้เพราะเนื่องจากการทำ Stop Motion เนี่ยเราปล่อยให้เป็นเรื่องของภาพจำและจินตนาการส่วนใหญ่ผมเองจะใช้อยู่ที่ประมาณ12ถึง18ภาพต่อวินาทีเพื่อความเข้าใจที่เห็นภาพชัดขึ้นเราจะมาลองทำ Stop Motion จริงๆเลยแล้วกันว่าทำยังไงผมขอนำเสนอตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ครับชื่อตรงตัวเลยคือชื่อ Stop Motion วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มลองใช้แบบอย่างง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะส่วนฟังก์ชันต่างๆแล้วก็เทคนิคปลีกย่อยเนี่ยผมขอยกไว้ในคลิปถัดไปแล้วกันก็เราอาจจะปรับแสงเพราะเห็นหน้าจอตัวนี้เห็นไหมครับบางทีแบ็กกราวด์ผมมันจะมีสั่นบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะมีการปรับหน้าจอแล้วก็มีปรับแสงนิดหน่อยตามนี้ครับของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมนนวลทำไมถึงเป็นแมนนวลเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันว่าทำไมต้องเป็นแมนนวลแต่ตอนนี้ผมจะแสดงวิธีการใช้ของแอปพลิเคชันนี้ง่ายๆก่อนแล้วกันเริ่มจากถ่ายเลย1ช็อตเราเริ่มจากขยับน้อยๆก่อนแล้วกันส่วนหัวเนาะเนี่ยครับจะเห็นว่าตรงซ้ายมือเนี่ยครับมันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตรงขีดตรงนี้สเกลตัวนี้ครับมันคือตัวแสดงถึงเงาที่เราจะเป็นต้องใช้เลยแหละครับมันแสดงถึงเงาในช็อตก่อนหน้านี้เดี๋ยวตอนนี้ยังเห็นไม่ชัดนักเพราะว่ากันพาผมขยับไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะชี้ให้เห็นว่ามันขยับค่อนข้างชัดเจนเป็นยังไงซึ่งเงาตัวนี้สามารถปรับดูการเคลื่อนที่ก่อนหน้านี้อาจจะ1สเต็ปหรือ3สเต็ปหรือจะ5สเต็ปก็ได้สามารถปรับได้และสามารถปรับเนาะว่าจะเข้มจะจางยังไงก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับก็จะเห็นว่าพอเราจับขยับไปเรื่อยๆเนี่ย
เนี่ยครับตรงแขนด้านขวาของการพลายไหมครับมันจะเป็นเงาลางๆอยู่ตรงนี้แหละก็จะบอกว่าสเตจที่แล้วภาพที่แล้วของเราเนี่ยมันคือภาพอะไรเราอยากขยับให้มันไกลจากภาพเก่ามากน้อยขนาดไหนก็ทำได้นะครับถ้าอยากให้มีความเร็วเกิดขึ้นมากขึ้นเราก็ขยับให้ห่างมาหน่อยเนาะถ้าอยากจะให้มันละเอียดหรือความเร็วน้อยๆแล้วก็ขยับเข้ามาแบบว่าชิดกันทีๆนิดนึงนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ลักษณะของปืนที่พุ่งเข้ามาหามือของตัว RX 782นะครับนี่จุดตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะขยับเร็วเนาะผมให้มีความรู้สึกว่าให้เป็นความเร็ววิ่งฟุ๊บเข้ามือเลยสำหรับคนที่อยากให้มีความต่อเนื่องให้วัตถุเหมือนกับว่าลอยอยู่ในอากาศหรือมีความรู้สึกว่าให้มันบินมาเลยเนี่ยก็มีวิธีทำเนาะมันเรียกว่าการทำ masking เดี๋ยวเราจะคุยในคลิปหลังๆแล้วกันตอนนี้เอาแบบนี้แล้วกันเหมือนกับวิ่งเข้ามาฟุ๊บเข้ามือแล้วก็จะขยับแล้วชูขึ้นแล้วกันเราอาจจะทำซ้ำใหม่อีกคลิปหนึ่งลองดูว่าคลิปไหนมันโอเคกว่ากันก็ได้หรือว่าจะมีการลบส่วนที่เราคิดว่ามันเกินจากความจำเป็นอย่างจุดนี้ครับผมมีความรู้สึกว่าแขนมันอ้าเกินไปผมต้องการจะให้จับรับปืนมาแล้วก็ชูขึ้นแต่ตรงนี้วงมันอ้าเกินไปผมก็เลยลบออกเนาะลองเทสดูก็ได้ตัวของโปรแกรม Stop Motion เนี่ยก็สามารถพรีวิวได้เนาะในสเตจที่ผ่านมาลองดูซิว่ามันต่อเนื่องไหมถ้ามันต่อเนื่องเราก็สามารถลบได้แล้วก็เปลี่ยนได้ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราจะลบแล้วกลับมาทำใหม่ในสเตจก่อนหน้านี้มันจะทำให้ความต่อเนื่องของภาพเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าเราจะต้องกลับมาท่าเดิมก่อนซึ่งท่าเดิมเนี่ยเราทำไปละเปลี่ยนแปลงไปละการกลับมาทำท่าเดิมเนี่ยให้เหมือนเดิม 100% มันคงเป็นไปไม่ได้ตรงนี้อาจจะต้องยอมรับหน่อยในการไม่ต่อเนื่องบ้างเล็กน้อยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันก็จะประมาณนี้เนาะก็ดูว่าหลายภาพเหมือนกันเนาะที่ถ่ายไปมันก็อยู่ได้ประมาณเสนอได้ประมาณแค่3 วินาทีนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วทำยังไงต่อตรงเนี้ยก็กดค้างไว้เลยแล้วเราก็จะกดนี่ export ออกมาเป็น export movie แล้วเราจะได้คลิปมา1 คลิปหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อความสมบูรณ์เราก็จะเอามาตัดต่อใส่ตัวเสียงเข้าไปเพราะว่าการเคลื่อนที่ต่างๆเนี่ยถ้ามันมีเสียงเข้ามาประกอบด้วยเนี่ยมันจะเน้นความหนักความเบาความช้าความเร็วความแรงของการขยับได้นะครับเนี่ยครับก็จะได้ประมาณเนี้ยเป็นไงบ้างครับมันก็ไม่ยากเลยนะจริงๆไม่ยากเลยแต่มันอาศัยเรื่องของความอดทนของผู้ทำเท่านั้นเองสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ทำแล้วมีความรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจหรืออยากจะได้คำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปเลยนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาดูกันว่าพอเราทำแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือส่วนใหญ่ของคนที่ทำ stop motion มือใหม่ก็คือว่าภาพที่ออกมาแล้วเนี่ยมันดูไม่ค่อยต่อเนื่องเนาะมันดูแล้วมันไม่สมูทหรืออารมณ์มันไม่ได้เป็นอารมณ์ที่ต่อเนื่องอันเดียวกันเราจะแก้ไขมันยังไงซะคุณมาสึก stop motion คลิปหน้ามาเจอกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถือว่าเป็นคลิปเริ่มต้นแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ